สวัสดีครับจูเชนครับ My name is ดังนัทชัยนะครับแล้ววันนี้เราจะมา react J to Date ไขคดีเป็นเห็นคดีตายเอพิโซด 9 กันนะครับผมไม่ใช่เอพิโซด 9 แล้ว8ก่อนเอพิโซด 8 ก่อนนะครับผมเขาตื่นเต้นไงเขาอยากตื่นเต้นเขาอยากดูแบบ9แล้วไง9แล้วทำไมถึงเป็น9รู้ไหมครับทำไมครับเราจะได้ก้าวหน้าไปด้วยกันเราเริ่มกันเลยดีกว่าเราก้าวคลิปนี้กันเลยดีกว่าอันนี้ใครครับเนี่ยมาเร็วไปเร็วมาเร็วแต่ไปไม่เร็วยังไม่เร็วอยู่นี่แหละจริงหรือไม่ที่มึงหน้าไม่อายเอาได้แม้กระทั่งแฟนเพื่อนสนิทของตัวเองน้องกูชิบหายจริงหรือไม่อาโกใครวะจริงหรือไม่จริงหรือไม่ที่มึงเอาเรื่องปุยป้ายท้องไปบอกฉันจริงหรือไม่ทั้งที่ปุยป้ายขอให้มึงห้ามบอกใช่ทั้งที่ปุยฝ้ายบอกว่าคือขอให้มึงห้ามบอกเราไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะแต่ว่าปุยฝ้ายเขาน่าจะโอ้หมายความว่าไงก็ท้องกับใครนะอย่างปุยเงี้ยฝ้ายเขาน่าจะท้องอ่ะคนอย่างมึงมันล่าเงียบกูให้เลยอยากได้ของเพื่อนจนตัวสั่นไม่เจอเป็นเล่นบทเหยื่อคนสงสารที่ปุยกูให้เลยร้านเงียบเนี่ยก็เป็นแผนของมึงมันล่าเงียบน้องชายโดนไหนโอมทำไมมีแค่ทูดวะของต้นกล้ายังมีทูดกับแดนเลยก็ดิถ้ามีก็บอกมึงแล้วไอ้เจกูถามมึงจริงๆไอ้เจจดหมายเฮียเนี่ยมึงไม่ได้ทำจริงใช่ไหมก็ดิวะกูจะทำเฮียอะไรตอนที่ต้นกล้าตายทำไมมึงถึงไม่โดนเฮียอะไรวะต้นกล้าตายหัวเชื้อก็อยู่ด้วยกันตลอดไม่ได้ทำแน่ๆเหลือแค่มึงนะอร่อยนะมึงน่าสงสัยกูอีกดูสิ่งที่มึงทำเพื่อนแต่ละอย่างนี้ไหนที่มึงสองคนจะแอบเอากันอีกมึงพูดกับกูเฮี้ยคนเดียวแล้วที่มึงอะไปแอบเอากับฝ้ายรับหลังกูขอป๊อปคอร์นได้ไหมครับโอ้หุยพอแล้วแชมป์เรา3 คนไม่มีใครเป็นคนทำหรอกจริงก็เรามาช่วยกันหาแยกกันทุกคนไม่มีคนดีครับอุ้ยโหเต็มหน้าเลยนะคามิน no smoking ตอนที่กูถ่ายกูเกลียดซีนี้ที่สุดละทำไมเหนื่อยมากโอ้ไม่นะโทรศัพท์อะไรอ่ะเอาหน่วยพิเศษเหรอใช่ย้อนปะตอนนั้นเรากำลังสืบเรื่องเส้นทางค้ายาของคนแก่เลิกมือเดียวแล้วทำตามแผนสักทีได้ไหมวะขมิ้นแจ็ค stop อ๋อ stop ใช่ไหมกูก็นึกว่าซบซบไอ้พวกลูกน้องเป็นฝรั่งเลยฟังกันฟังชันแจ็คคืออะไรรู้ป่ะแจ็คแรงบันดาลใจของชื่อนี้คือมาจากพ่อแจ็คจริงๆคนที่ควรตายวันนั้นจริงๆอันนี้คือแฟกต์เลยจริงๆคนที่ควรตายคือแจ็คเลยคิดว่ามันจะเกิดกับผมเหรอเขาบอกให้ตั้งชื่อเลยดังใครก็ได้ขอเป็นชื่อฝรั่ง เราอาจจะตายแล้วตอนนั้นเจ้าแจ็คทักมาพอดีดังคิวว่างไหมผมไม่อยากให้คุณเป็นไร
จเหมือนกันนะผมปกป้องตัวเองได้ ผมเชื่อใจคุณแต่ผมไม่เชื่อใจตัวเองเลยดิ ทีนี้จำได้ดีเลยนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะสามารถโฟกัสได้100%ผมถอนตัวจากคดีนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรนะ แต่คุณต้องรู้ว่าผมก็มีหน้าที่ของผมเหมือนกัน แล้วผมก็ไม่ใช่ตำรวจที่จะมางอมืองอเท้า ให้คนร้ายมันเยอะเยอะแบบนี้นะครับ ดื่มยังหกเลย งั้นผมขอสั่งในฐานะหัวหน้า คุณไปพักเถอะ ผมไม่อยากเป็นคนต้องสั่งย้ายคุณ สล็อตอย่ามาหงายการหัวหน้าใส่ผมนะครับ คำสั่งที่ไม่สมเหตุสมผลเนี่ย ผมไม่ทำตามหรอก แต่เนี่ยมอก และอย่ามาบอกให้ผมถอนตัวจากคดีนี้ เพราะผมจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว โอ้ยมอกยิ่งวะอ้าวคุณ ไม่รอไปด้วยกันเหรอครับ นี่ไปทำงานนะครับ คนเป็นลูกน้องเนี่ยไปทำงานสายไม่ดีนะครับเดี๋ยวเจ้านายว่า สวัสดีครับ มิริน ครับ เดี๋ยววันนี้คุณไปกับผมนะ มีรายงานอัปเดตเรื่องรายชื่อ คนซื้อยาเสพติดกับซ่อนแจ แล้วมีเบาะแสที่จะสามารถสาวได้ถึงคนร้ายด้วย นี่คุณอัปเดตผมในฐานะสารวัตรหรือว่าแฟนครับ แฟนครับ หายงอนผมได้ยังเนี่ย ไม่ ยังไงฝากสรุปเปเปอร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะ พี่หรือว่าสองคนนั้นเขางอนกันไหมคะ มิ บ ริ ร น รยากาศดูตึงตึง จะเหลือเหรอ เจ็ด จังหวะซีรีส์มากกว่า มีอะไรหรือเปล่าครับสารวัตรเราไม่เป็นแบบนี้ได้ไหม ทำงานอยู่ ไม่คุยเรื่องส่วนตัวครับ คุยกันให้รู้เรื่อง ผมอยากให้คุณรู้นะ ที่ผมให้คุณไปพักอ่ะ ก็เพราะผมเป็นห่วงคุณ คุณเป็นห่วงอีกฝ่ายเดียวเลยดิผมไม่ใช่ห่วงคุณเลยมั้ง สารวัตร ฮะ 2 สโตรก ผมรู้แล้วคุณเป็นห่วงผมอะ อ๋อไอซีนนี่เหนื่อยชิบ เป็น หาย ไงวะเนี่ย แต่ผมอยากจะบอกว่า คุณเหนื่อยทุกซีนเลยวะ คนละคนกัน ต่อยมวย ผมรู้การสูญเสียมันทริกเกอร์คุณนะแต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ผิดไงผมอยากให้คุณมูออนได้ไหม สารวัตรเดี๋ยวตื้อตื้อ เธอสงสัยตามเหมือนจะท้าฉันไม่กลัวหรอกนะเข้ามาเลยเธอจะลองดูก็ได้นะอย่าคิดว่าฉันจะยอมให้เธอ ต่อปากต่อคำแบบเนี้ยหายงอนผมเลยดิ ยัง หายแน่
ถ้าได้ทำมากกว่านี้ ไปดีกว่า ฮะคืออะไรนะ ไปที่บ้าน อ๋อ เสร็จคุณแม่ สนใจกำลังจะออกต่างประเทศ เร็วจังวะ สนใจกำลังออกนอกประเทศ ถ้าเราปล่อยให้มันหนีไป เราก็จะไม่รู้เลยมันส่งยาให้ใคร เพราะฉะนั้นสารวัตรอย่าห้ามผมสืบคดีนะครับ ทำอย่างกับผมห้ามแล้วคุณจะฟังนะ งั้นอยู่ใกล้ๆผมเหมือนกัน ไปไหมครับ ไป อะไรอ่ะจดหมายปริศนาอีกแล้วเหรอ ผมเซิร์ชเอาในเน็ตอะ มันข้ามซีนเร็วไปกันแล้ว ไฮไลท์ ไฮไลท์ ใช้เจ้าพิธีเหรอ มันบอกว่าเป็นวิธีง้อคนอย่างคุณได้ดีอะยันปกป้องตัวเองเขียนเองกับมือเลยนะ ของแบบนี้เนี่ยต้องมาจากวัดครับ ถึงจะศักดิ์สิทธิ์ เขียนเองแบบนี้เนี่ยมันใช้ได้ที่ไหนกัน งั้นก็ไม่ต้องเอาครับ เอาครับ สารวัตร ทีมที่หนึ่ง ผมกูสีโดดมาก ไปเคลียร์ตามจุดนี้ที่ชั้น 1นะครับ ทีมที่2เจดยูรีไปเคลียร์ชั้น 2ตามจุดนี้นะครับ พร้อมนะครับทุกคน ท้ายทอยกู ไป แบ ครับ บ สีน้ำตาลอ่อนมือปะ ไปครับ เอ้ยขอดูซีนนี้หน่อยเอ้ย ระวังตัวด้วยนะ ไป อ้าว อ้าว เจดอะ ตามสนใจไปพลาดคนเดียว เฮ้ย เดี๋ยววิ่งดีวะเชี่ยมึงเนี่ยดีด้วย ยิงเลย เชี่ยไหม Stormtrooper Bro Scott Stormtrooper เอง อันนี้ซีนที่กูกำกับเอง แล้วใครเล่นวะ แล้วใครเล่นวะ เนี่ยคิวบูเนี่ย ก็ ครั้งที่แล้วมึงขับรถชนกู กูขอเอาคืนหน่อยแล้วกัน พี่สตังค์เขาทำยากเกิน แล้วค่อยไปซ้อมหน้าแบบหน้า หน้าเซต หน้าเซตเลย ผมก็บอกว่า เป็นไป เอาใหม่ ไม่ได้ พี่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ นั่นน่ะสิ มันต้องซ้อมมันดิ เราต้องซ้อม โอ้โห โอ้โห กระโดดแทงเหมือนแอสซินเลย เชี่ย ตายแล้วอย่างนั้นน่ะโอ้โห มึงก็แม่น มึงก็แม่น เกิ เกิน นเป็นไงล่ะ โอ้โห มานัด2 นัดอ่ะ โอ้โห โอ้โหมึง ไม่เนอะนี่ว่าตกใจนัดแรกมากกว่า โดนยิงมีดเลย อีกนัดยิงน่อง เก็บไว้ก่อนนะชีวิตเอาไว้ก่อนเฮ้ยวัดโหสนใจจบไปเร็วไว้ป่ะผมเชื่อนะ ที่คุณทำแบบนั้นลงไป เพื่อความปลอดภัยของทุกคน จำได้ปะทีเนี้ย จำไม่ได้ จำได้ บอกตรงจำไม่ได้ จำได้หมดเลย จำอะไรไม่ได้เลย แต่ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ตามเนี่ย ผมก็พร้อมที่จะยอมรับมัน ดีกว่าเสียคนไปนะ เอาเพลงนี่ดังเนี่ย เปิดหัวใจฉันทุกครั้ง
ดับหนึ่งการเบื่อของซีนคือการเบื่อซีน เป็นไรไหม แน่นอนที่สุด ไม่รู้ทำไมไม่ชอบ ไม่น่ารีบให้คุณกลับมาเลย ก็นอนโรงพยาบาลมานอนคนเดียวไงไม่ได้นอนมองหน้าคุณ ทั้งวี่อะ เหตุผลแค่เนี้ย จะจบแล้วไง พูดอะไร ไม่ สั ได้ ก เรื่องของใจเนี่ยไม่มีคำว่าไร้สาระหรอกนะ เรื่องของใจ คุ้นมันสักเรื่องหนึ่ง ไหนบอกเจ็บแผลไง ก็ผมชอบแบบนี้ แบบนี้แบบ มัว นี้ แต่เล่นไปนอนได้แล้วเว้ย แบบนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย กินอะไร บอกสารวัตร ไม่รู้ ให้ผม ให้เลย โอเค เฮ้ย นี่ว่าเนี่ย ถ้าทางสองคนนั้นเขาจะหายงอนกันแล้วนะคะ เร็วกว่านิวเนาะ แบบนี้น่ารัก มันแป๊บเดียว ที่ฉันตรวจสอบมือถือของซอนแจแล้ว แชมป์กับซอนแจมีการติดต่อซื้อขายยากันจริง ฉันกับ แต่ยา ฉัน ที่แชมป์ซื้อเป็นยา อ๋อ อีกไม่ใช่เคตามีนอย่างที่ฆาตกรใช้ค่ะ เป็นไปได้ไง อีกอย่างหนึ่งนะคะ ดูจากที่พูดคุยกันเนี่ย แชมป์กับซอนแจน่าจะเพิ่งซื้อขายกันแค่ครั้งเดียว เจนวู แบบนี้ที่ผ่านมา I'll คุณ be เป่า your idol ยังไม่หมดหวังหรอกค่ะเนี่ยค่ะ อะไรนะ ม่านใหม่เขาลองแทร็กตามสถานที่ที่คนที่ซื้อเคตามีนนั้นรับส่งกับคนของซอนแจค่ะ และทุกๆครั้งก็จะเป็น I'll ที่ be นี่แหละค่ะ your idol ที่ไหนครับ หอพักต้นกล้า หมอพูดครับ สวัสดีครับ มาถึงนี่เลยเหรอครับ พอดี มอนชี เบอร์ติดต่อสารวัตรหายนะครับ เลยไม่รู้จะแจ้งข่าวยังไง เลยถือวิสาสะมาที่นี่ ผลแลบแผนกพิษวิทยาออกแล้วนะครับ พูดยากเลยนะ พี่สิง บ ห์ น คุ ตัว ณ ปุยฝ้าย พูดจาน่ารักเนาะ ไม่พบสารเคตามีนครับ ไม่พบจริงเหรอครับถ้างั้นก็แปลกมากๆครับ เพราะทั้งศพต้า ต้นกล้า เบลและก็ไทยเจอสารเดียวกันหมดเลยนะครับ ผลตรวจมันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง อย่างนั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ เราสองคน พี่สิงห์น่ารักเนอะ ยัง ดู ติดแบบที่วางแผนกันไว้ นี่ครับ ผมกระโดดมาผมไม่เจอครับ โซคิว ผมต้องทำยังไงดีครับ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เหมือนม่อนจีชี เธออยากไปไหนเธออยากทำอะไร เดี๋ยวเราพาไปหมด Playboy Life ปากหวานแม่ หวานแค่ปากเหรอแล้วอย่างอื่นนะ เฮ้ย เอ้ย พอเลย ทำไมอ่ะ ไปอาบน้ำกันนะ ให้เราไปช่วยปะ ต้องอะนั่งเล่นเกมไปเลยอย่ามานะ เร็วๆนะ คิดถึงจัง อันนี้เป็นซีนสุดท้ายของชิมอนปิดตัวละครใช่เป็นซีนสุดท้ายของเชอรีนด้วย ใช่เหรอ ไปไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ไปทะเลไม่ใช่เหรอ เนี่ยถ่ายในทะเล เอานี่ถ่ายทะเลเหรอ ใช่ อ๋อ ว้าว
แปลว่าแชมป์เป็นคนโดนจดหมาย แปลว่าแชมป์ไม่ได้เป็นฆาตกร แต่ว่าแชมป์เป็น เชอรีนโดนยา ก็แปลว่าเชอรีนไม่ได้เป็นฆาตกร จบแล้ว เอ้ย เหลือใครวะ โอ้โห ชิบหาย เหลือเจคนเดียว โอ้เย่ อ้าวไอ้ฆาตกรมันจะรู้ได้ไงว่า ยามันจะไปออกฤทธิ์ที่ไหน มันก็คงเก่งนะ คืออะไร สารวัตรอย่างคุณใช่ไหม Six ที่รับ Seven ผิดชอบเรื่องนี้ นะ ใจเย็นก่อน จริงๆที่สื่อรายงานไป เป็นข้อเท็จจริงนะครับ แล้วผมไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเรื่องนี้ด้วย your idol ถึงผลจะออกมาว่าไม่ได้เกี่ยวกับคดีฆาตกรรม แต่ไงแชมป์ก็ซื้อขายยาจริงนะครับ ให้โอกาสแชมป์เขาได้พูดหรือยัง ก็คนของคุณเนี่ยแหละครับ ที่ขัดขวางการทำงานตำรวจ นี่คุณ ผมกำลังทำตามหน้าที่อยู่นะครับ คิดถึงพี่เขาหน่อย สารวัตรแค่นั้น บิ๊บปับ ถ้าท่านกับแชมป์ไม่ให้ความร่วมมือตำรวจ ซามู แชมป์ก็ตกอยู่ในอันตรายนะครับ อืม แล้วถ้าแชมป์ตายขึ้นมา ผมปกป้องเขาไม่ได้เลยนะ หรือไม่ก็บางที ลูกคุณอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ เฮียมึง ไปสืบเรื่องยาเพิ่มเติมดีกว่าครับ บางทีนอกจากยาอีเนี่ยอาจจะพบประวัติซื้อขายเคตามีนก็ได้ คุณสั่งสอนลูกน้องคุณยังไงอ่ะ ให้ปรับปรามคนบริสุทธิ์อ่ะ ตำรวจภาษาอะไรวะ ผมขอโทษครับท่าน เดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้ครับ คุณจะจัดการยังไง เด็กตายไปแล้วคนแล้วคนเล่า ผมทำตามหลักการทุกอย่างนะครับ แล้วประเด็นคือตบจริงเนี่ยตบจริงในกอง หัวนอกอย่างคุณอะนะ โดนจริง ผมว่าคุณไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่หรอก ยังไงอะคุณก็ต้องโดนสอบเรื่องวิสามันซ้อนแจผมว่าคุณเลิกทำคดีนี้เถอะ ผมเลิกทำคดีนี้ใครจะมา คืนปืนกับปลามาได้แล้วคุณถูกพักราชการโดยไม่มีกำหนด นี่เนี่ย I guess I gotta go โอเคไปละ ไปซะละ อุตส่าห์แต่งตัวมาซะหล่อเลยแต่งตัวซะดี ผมให้เลยนะวางปืนแบบนั้นนะพี่โดมให้กูมองอะไรกูจำไม่ได้แล้วเนี่ยแต่ผมให้กูมองพื้นแล้วก็มองบนแล้วก็มองล่าง เป็นไงบ้าง เฮ้ย มันทำคุณเหรอ เจ็ดอย่า สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้อะคือห้ามโดนปลด ไม่งั้นจะไม่มีคนดูคดีเลยนะ ส่วนแชมป์กับเชอรีนอะคุณต้องหาให้เจอ ไม่ว่าจะเพื่อสืบคดี หรือปกป้องก็ตาม นิ้วเลือดออก ขอโทษครับ เป็นพวกผมใช่ปะล่ะ พูดแบบนั้นสิ ฮะ ผมแค่พักงานเองถือว่าผมได้ตั้งหลักใหม่นะอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่า เราสองคนจะไม่แพ้ ดีแต่กูเกลียดทรงผมนักแสดงเรื่องนี้มาก กูให้เลยขัดใจกูที่สุดแหละ ทุกคน
โดยเฉพาะอีก2 ตัวนี้ กูชอบเพลงขึ้นเลย ไม่มีดนตรีไม่มีดนตรีเกิดเลย เฮ้ย ตกใจอ่ะ เหมือนพลุระเบิดบุ้มเอาขอท่าตีไปก๊อกออกมาดิขอดูท่าตีก๊อก3โอ้โห ชอบว่ะ ช่างซ่อมรถก็ผ่านมาแล้ว ช่างแบบปลาไม่เอาหน่อย นี่ ซ่อมอะไรไม่เป็นเลย ช่วยก็ไม่ จ ช่ บ วย มา2 เรื่อง กินเลยเฮ้ย ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมจ้างช่างมาซ่อม คุณทำเองทำไมเนี่ย ก็มันวันว่างผมไม่รู้จะทำอะไร กินก็เลอะเทอะ เพิ่งจะว่างแค่วันเดียวเองไม่ต้องทำอะไรสิครับสารวัตรพักผ่อนบ้าง ขัดตับกันแหน่งมากเลยเนาะ เลอะปากส่วนคุณน่ะไปเก็บบ้านให้เป็นระเบียบ เริ่มจากมุมนั้นเลยครับ เอาจริงเหรอสารวัตร จริงสิครับ นี่คือ EP 8อยู่ใช่ไหมครับ นี่เก็บให้เป็นระเบียบ เร็ว อะไรของคุณเนี่ย ทำดีๆ เร็ว ไอ้ที่จับได้ตีโดนไม้หัก มึงเห็นมูลเลตกูป่ะมูลเลตกูสีส้ม ๆ ไม่ใช่พ่อคุณนะ ที่ต้องมาเก็บของ อะไรวะเนี่ย กูให้เลย อะไรวะ มันเป็นไม่ใช่พ่อผมไฟไว้เดี๋ยวคุณช่วยเป็นพ่อบ้านให้ผมหน่อยได้ไหมครับ แล้วรีโมทแอร์รีโมททีวี ใช้เสร็จเก็บที่เดิมด้วย คนอื่นหาไม่เจอ คนอื่นหาไม่เจอ ไม้หักอะตีโดนไม้หักอะ นี่กลับไปทำงานไป ผมปล่อยให้คุณทำงานบ้านแบบนี้เนี่ยนะคุณบอกผมตายก่อนแน่ ผู้กองผมไม่ โอ้ตายก่อน ยอมเป็นพ่อให้1 วันก็ได้วะ โอ้ยว้าว น่ารักดีนะเอพิโซดนี้ ผมว่ามันเบาอ่ะ รักอยู่อย่างอะ คือ5 6 7อะไรเงี้ยมันมีความแบบหนักมาเรื่อยๆ ผมเชื่อว่า EP นี้น่าจะเป็น EP ที่แบบให้คนดูได้พัก เป็นแบบจุดพักอะไรเงี้ย เพราะว่าดูไปผมแบบมันมีความแบบค่อยๆป้อนค่อยๆป้อนแบบอินโฟเมชันอะไรเงี้ย แล้วก็แบบพวกเลิฟซีนก็น่ารักแบบเป็นออเดิร์ฟน่ารัก ใช่ผมรู้สึกว่า EP นี้แบบEP พักเบรกเหมือนความสงบก่อนที่จะเกิดสงครามดีสำหรับผมนะ EP เนี้ย อันนี้องค์รวมดูแล้วไม่เครียดเท่าไหร่ EP นี้ แต่รู้สึกว่าแบบเบาสมองคนดูมากกว่า แต่ว่าเอพิโซดหน้ารู้สึกว่าเอพิโซดหน้าไปลุยกันต่อ อาจจะมีอะไรที่แบบเอ็กซ์ตรีมก็ได้ถูกไหม ไปสู้กัน แต่ซอนแจก็เรียบร้อยไปแล้วนี่อ๋อ แต่เจ ใช่ปะ ไม่ชอบเลยผม จะเจหรือเปล่า นั่นน่ะสิ นั่นแหละครับ เอพิโซด8ใช่ไหม ก็มีเซอร์ไพรส์ใน ผม บางจุด แต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าแบบเป็นไคลแม็กซ์ขนาดนั้นของเรื่อง แต่ว่ามี1ไคลแม็กซ์ที่ซอนแจตายไปแล้ว อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราตามหามาตลอดตั้งแต่ 7 EP แล้ว EP ที่8ซอนแจ is gone แล้วไงต่อ แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่อีกคนหนึง แต่เลิฟไลน์ EP นี้เป็นไงบ้าง ได้โอเคนะ ดูกลมกล่อมน่ารักนะ อันนี้คือแฟนเลยอะ แฟนค่ะ มันก็ไม่แฟนนะเพราะว่าไม่ได้ขอมีใครมาขอเป็นแฟน มันคือ relationship แบบ Gen Z อะ ปัจจุบันมันไม่ดีนะเว้ยแบบ relationship แบบเนี้ยมันพอมันไม่ชัดเจนอ่ะเหมือนแบบสมมติว่าวันหนึ่งใครจะไปก็ได้นึกออกปะ ก็ยังไม่ใช่แฟนนี่ แต่ อะไร แต่ส่วนมากความสัมพันธ์ณปัจจุบันก็เป็นแบบนี้เหมือนอยู่ด้วยกันโดยที่แบบไม่ได้ขออีกคนหนึ่งเป็นแฟน แต่ว่าแบบ
ทุกอย่างทำเหมือนแฟน เจนซี ปกติครับเจอกันได้ทั่วไป ขอก่อนแรปอ่ะมีอีกหนึ่งเรื่องเพลงดังปล่อยแล้วนี่ เฮ้ย ก็เป็นอีกสิ่งที่น่าตื่นเต้นในเอพิโซด8นะชื่อเพลงว่าไม่ค่อยได้พูด wordless นะครับ แต่ง by คุณแกงส้ม KS เช่นเคยนะครับผมคนเสียงหวานมากนะจ๊ะย่านตึกอโศก ครับผมฝากด้วยนะครับผมกับ reaction EP 8 ของ Dare You to Date ค Yes, ดี sir. เป็นเห็นคดีตายนะครับผมก็ react เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็แบบตามความรู้สึกของเรา ฝากด้วยนะครับ Dare to Date ไขคดีเป็นเห็นคดีตายนะครับผมออนทุกวันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 นะครับ แล้วก็ย้อนหลังได้ Netflix Global แล้วก็ Worldwide นะครับผม 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ บ๊ายบาย ติ้วติ้ว สวัสดีครับ Yeah